คนีโอโฟเบียนี้นะคะคือความกลัวต่อสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเช่นบางคนชอบทานอาหารเดิมๆยอมอยู่ในสถานที่ทำงานที่เราอึดอัดแต่ก็ไม่ยอมลาออกสักทีเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลงยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ที่ท็อกซิกเพราะกลัวการเริ่มต้นใหม่โรคนี้คือโรคกลัวการลองอาหารใหม่ๆการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆลองเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือว่าลองเปลี่ยนวิธีการที่เราคุ้นเคยจากเดิมในชีวิตประจำวัน ความหวาดกลัวนี้เป็นกลไกการรับมือที่ไม่เหมาะสมเมื่อต้องเผชิญกับประสบการณ์ใหม่ๆร่างกายจะตอบสนองต่อความกลัวเกินขอบเขตของภัยคุกคามที่เกินความเป็นจริงอาจทำให้ส่งผลต่อตัวเราเองทำกิจกรรมอย่างจำกัดลดโอกาสการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นและลดโอกาสการหาประสบการณ์ใหม่ๆได้การวินิจฉัยนีโอโฟเบียต้องอยู่ภายใต้ผู้เชี่ยวชาญแต่ในสภาวะปกติของบุคลิกภาพคนเรากลุ่ม extrovert จะเป็นพวกชอบการผจญภัยชอบเข้าสังคมชอบลงมือทำสิ่งใหม่ๆกล้าได้กล้าเสียส่วนกลุ่ม introvert จะเป็นกลุ่มที่สามารถเข้าสังคมได้ตามปกติแต่เวลาที่เขามีเวลาว่างเขาจะชาร์จตัวเองด้วยการใช้เวลาเงียบสงบกับตัวเองทำกิจวัตรประจำวันที่สะดวกสบายได้อยู่กับตัวเองแต่กลุ่มนีโอโฟเบียนี้จะมีความสุดโต่งกว่าที่กล่าวมาชอบเก็บตัวกลัวความท้าทายอย่างรุนแรงเมื่อต้องลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆและมีความกลัวมากต่อสิ่งที่ไม่คุ้นเคยจนทำให้เกิดความเครียดความทุกข์จะมีอาการการแสดงออกทางกายเช่นหายใจไม่ออกหัวใจเต้นเร็ววิงเวียนศีรษะคลื่นไส้และตัวสั่นอาการทางจิตใจเช่นกลัวหัวใจจะวายหรือกลัวตายทางพฤติกรรมก็อย่างเช่นเนื่องจากเขามีความเครียดในการเผชิญสิ่งใหม่ๆจึงหลีกเลี่ยงการทำสิ่งใหม่ๆหรืออาจจะทนอยู่กับสิ่งที่อึดอัดใจอย่างสุดๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่กล้าเปลี่ยนแปลงแม้จะอึดอัดใจแค่ไหนหากมีอาการต่อเนื่องเกิน6เดือนควรได้รับการวินิจฉัยเพราะอาจจะเป็นโฟเบียอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นอะโกราโฟเบียคืออาการกลัวการเข้าสังคมเป็นอาการที่ไม่กล้าออกจากบ้านคนเดียวกลัวการเดินห้างเดินในที่สาธารณะรู้สึกอึดอัดใจที่ต้องอยู่ในลิฟต์กับคนแปลกหน้าแม้จะเป็นเพียงชั่วคราวนั่นก็อาจจะเป็นอีกประเภทหนึ่งของอาการโฟเบียหรืออาจจะมีอาการวิตกกังวลร่วมด้วยเพราะฉะนั้นการได้รับการวินิจฉัยจากผู้เชี่ยวชาญก็จะตรงจุดมากกว่าและสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่าหากเรารู้ว่าเราเป็นแบบไหนแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราสามารถทำความเข้าใจตัวเองเบื้องต้นได้ถ้าเกิดว่าเราพบว่าตัวเองมีปัญหาจริงๆนะคะเราก็จะสามารถไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อดำเนินการขั้นต่อไปได้ดังนั้นการฟังคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นขั้นตอนแรกที่เราจะทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็หาสาเหตุของตัวเองว่าเราเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดนีโอโฟเบียนะคะก็จะมีหลักๆก็คือ5สาเหตุด้วยกันนะคะประการแรกอาจจะเป็นจากพันธุกรรมหากคุณมีญาติสนิทหรือคนในครอบครัวที่มีโรควิตกกังวลนะคะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งจากพันธุกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการหวาดกลัวนี้ได้ข้อ2อาจเกิดจากสาเหตุจากประสบการณ์แย่ๆในอดีตที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือมีอาการบอบช้ำทางจิตใจเมื่อเราได้ลองพยายามทำสิ่งใหม่ๆซึ่งอาจจะทำให้เกิดความกลัวและไม่อยากเสี่ยงอีกต่อไปข้อ3พฤติกรรมการกลัวความเสี่ยงจริงๆแล้วความเสี่ยงมี2ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือกลัวความสำเร็จหรือกลัวความล้มเหลวการจะสำเร็จหรือล้มเหลวนั้นคนปกติก็จำเป็นต้องเสี่ยงนะคะเพราะผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ดังนั้นเราจึงต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆแต่คนที่เป็นโรคนีโอโฟเบียนี้นั้นรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้รับจากความสำเร็จนั้นไม่คุ้มกับการที่จะเสี่ยงในชีวิตของพวกเขาข้อ4นิสัยและพฤติกรรมส่วนตัวบางคนมีพฤติกรรมชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอย่างเช่นชอบอยู่สถานที่เดิมๆทำงานที่เดิมนานๆชีวิตประจำวันอาจจะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ไม่ได้หลากหลายมากเท่าไหร่อย่างเช่นทำงานเดินทางกลับบ้านนอนทำงานเดินทางกลับบ้านนอนชอบกินสิ่งเดิมๆซ้ำๆนี่แค่เป็นแนวโน้มนะคะที่อาจจะทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งในการกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วจะต้องเป็นนีโอโฟเบียนะคะเพราะว่ามันจะมีปัจจัยอีกหลายอย่างควบคู่กันไปนะคะยิ่งเราลงมือทำสิ่งใหม่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแนวโน้มว่าเราจะสามารถปรับตัวได้มากขึ้นเท่านั้นและประการสุดท้ายข้อที่5เป็นวิธีการ manage ความเครียดของแต่ละคนนะคะแต่ละคนจะมีวิธีการจัดการความเครียดที่ไม่เหมือนกัน
บางคนอาจจะแค่ยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรู้สึกเครียดจากการที่ต้องตัดสินใจทำสิ่งต่างๆนักวิจัยพบว่าการดูรายการทีวีซ้ำเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถลดความรู้สึกวิตกกังวลและฟื้นฟูความรู้สึกที่ว่าเราสามารถควบคุมตนเองได้และนั่นก็เป็นเหตุผลเดียวกันว่าทำไมผู้คนถึงชอบทานอาหารซ้ำๆเดิมๆชอบแต่งตัวซ้ำๆเดิมๆเพราะว่าความคุ้นเคยทำให้เขารู้สึกสบายใจจากความเหนื่อยล้าและความเครียดทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องตัดสินใจหรือคิดอะไรเพิ่มเติมการกลัวสิ่งใหม่ๆเพียงเล็กน้อยนั้นก็ไม่น่าจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ในชีวิตแต่ประการใดหากเราคาดเดาแล้วว่าสถานการณ์ไม่คุ้มเสี่ยงหรือเราคิดว่ากลับไปทำกิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆดีกว่าก็ย่อมทำได้เพราะว่าบางครั้งคนปกตินั้นเมื่อรู้สึกเบื่อหน่ายจากสิ่งเหล่านี้เขาก็จะสามารถเอาชนะได้ด้วยการพยายามก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนได้เมื่อเวลาผ่านไปการที่เราพยายามอยู่แต่กับสิ่งที่คุ้นเคยตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกมีความกังวลใจลังเลใจเมื่อเราต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างหรือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหากเราขาดการติดต่อจากใครไปกลัวตกข่าวหรือกลัวว่าจะตามเทคโนโลยีไม่ทันบางคนตัดสินใจไม่ทำตัวโดดเด่นในที่ทำงานหรือที่โรงเรียนบางคนปฏิเสธที่จะลองรับตำแหน่งใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ในที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะนำไปสู่ความพึงพอใจในชีวิตที่น้อยลงโรคซึมเศร้าหรือความรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ไม่เป็นไรนะคะระดับความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้นั้นเป็นเรื่องปกติและสามารถปรับเปลี่ยนได้การได้ลองสิ่งใหม่ๆก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียอาจทำให้ท้อได้ในบางครั้งแต่ผลลัพธ์ของมันจะนำมาซึ่งรางวัลและความพึงพอใจของเราและความสุขอันยิ่งใหญ่ด้วยหากความกลัวจนรุนแรงจนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและจำกัดการใช้ชีวิตแสดงว่านั่นเป็นปัญหาร้ายแรงที่ต้องได้รับการรักษาสำหรับแนวทางในการรักษานีโอโฟเบียนี้นั้นสามารถใช้จิตบำบัดใช้ยาหรือการดูแลแบบประคับประคองก็สามารถช่วยปรับปรุงชีวิตและการทำงานของบุคคลนั้นๆได้การลองสิ่งใหม่ๆหรือการประสบการณ์ที่ไม่คุ้นเคยอาจจะช่วยป้องกันการเกิดความกลัวที่รุนแรงขึ้นได้แต่ค่อยๆทำทีละน้อยค่อยๆปรับเปลี่ยนไปการบำบัดพฤติกรรมแบบ CBT ก็เป็นแนวทางแรกในการรักษาโรคความกลัวเฉพาะอย่างนี้โดยมุ่งเน้นที่การช่วยเหลือผู้คนให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบความคิดเชิงลบที่อาจนำไปสู่พฤติกรรมความกลัวหลีกเลี่ยงแทนที่จะหวาดกลัวในการลงมือทำประสบการณ์ใหม่ๆก็จะเปลี่ยนความคิดเป็นตั้งหน้าตั้งตารอคอยหรือมองว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในการได้ลงทำสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆเริ่มสัมผัสหรือลองทำสิ่งที่กลัวทีละน้อยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรากลัวน้อยลงอย่างเช่นเราอาจจะลองสั่งอาหารเมนูใหม่ในร้านโปรดของเราถึงแม้ว่ามันจะไม่อร่อยเราก็จะได้รู้ไว้ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ลองเปิดใจดูแล้วลองไปเที่ยวที่ใหม่ๆลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันหากเราอยากเปลี่ยนหากเรารู้สึกอึดอัดใจและทนไม่ไหวแล้วกับงานที่เราทำอยู่เบื่อหัวหน้างานหรือเบื่อเพื่อนร่วมงานท็อกซิกอะไรก็ตามเราก็อาจจะลองเปลี่ยนทีละน้อยโดยการปรับเปลี่ยนเรซูเม่ของเราแล้วเราก็ลองส่งไปเรามองการเริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเริ่มจากเล็กน้อยค่อยๆสมัครงานไปก็อาจจะให้เรามีความคุ้นเคยกับประสบการณ์ใหม่มากขึ้นวิธีการต่อมาวิธีการหาการผ่อนคลายที่เหมาะกับตัวเราเองหากเรากลัวและวิตกกังวลเป็นวิธีที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าการหายใจเข้าลึกๆนั้นและผ่อนคลายลมหายใจออกอย่างช้าๆจะเป็นแนวทางที่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพในการรับมือกับความวิตกกังวลได้หรือการใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจหากเราพบว่าเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยให้ลองหาวิธีที่จะดึงดูดความสนใจเผชิญหน้ากับความกลัวให้ได้อย่างเช่นเราคิดว่าวันนี้เรากลัวที่จะสัมภาษณ์งานแต่เราก็ให้รางวัลตัวเองว่าเมื่อเราสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วเราจะไปกินอาหารอร่อยๆเพื่อให้รางวัลตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะชอบกิจวัตรประจำวันที่สบายแต่การท้าทายตัวเองให้ได้ลองสิ่งใหม่ๆบ้างบางครั้งก็อาจจะช่วยป้องกันการเกิดความกลัวประเภทนี้ได้และเมื่อเวลาผ่านไปการยอมแพ้ต่อความกลัวและหลีกเลี่ยงสิ่งใหม่ๆนั้นอาจทำให้คุณพลาดการเติบโตโอกาสในการทำงานหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีรออยู่
การทำความเข้าใจตัวเองทำความเข้าใจปัจจัยเสี่ยงว่าอาจจะมีผลมาจากพันธุกรรมพฤติกรรมการเรียนรู้ประสบการณ์ส่วนตัวความบอบช้ำทางจิตใจส่วนตัวอาจจะทำให้คุณรับรู้ถึงสัญญาณและสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่พฤติกรรมความกลัวเหล่านี้จะแย่ลงและหากคุณเป็นโรคนี้และทำให้คุณรู้สึกลำบากใจจำกัดกิจกรรมในชีวิตประจำวันคุณจะอาจจะลองรับการรักษาเพื่อช่วยให้คุณเอาชนะความกลัวและเปิดชีวิตสู่โลกแห่งโอกาสได้โชคดีนะคะ